นะเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะถูกมีหัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบบนี้ก็ใส่ให้เขาตาทำทุกอย่างให้เธอลืมแต่ทุกอย่างมันเป็นคู่ที่เล่นกันจนชินกันเลยมีคนนินทามันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายาให้เราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธทางกายไม่ว่ามองสาวๆให้เขาก็หันมาสบตาแล้ววันไหนหัวใจยังไงกับเธอคนดีอยากจะให้เธอลงให้เธอลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสามีมาเป็นนางเอกของฉันทำแบบนี้ไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดีถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้เลยโอ้แม่คุณเลยไม่เคยยกมันให้ใครดูสะกดมนต์เสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหมถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้เลยโอ้แม่คุณเลยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลัดใจให้เธอเป็นคนของใจเธอจะรับไหวหรือเปล่าได้ไหมโอเคเวียงไปนี่มันเวียงนี่นะอ๋อมันก็เลยเป็นข่าวเป็นคนเขาให้ฉายาให้เราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธทางกายไม่ว่ามองสาวๆไหนเขาก็หันมาสบตาแต่วันไหนหัวใจยังไงก็เธอคนเดียวอยากจะให้เธอลงให้เธอลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสามีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันแต่งานแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดีถ้าเธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยตัวแม่คุณเลยใครยกมันให้ใครถูกสะกดมนต์เสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหมถ้าเธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยตัวแม่คุณเลยใครยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลัดใจให้เธอเป็นคนของใจเธอจะรับไหวหรือเปล่าแม่เขาไม่ได้บวชก็เลยเป็นอย่างนี้อยากจะให้เธอลงให้เธอลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสามีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดีถ้าเธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยคงแม่คุณเลยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนต์เสมาโดนใจเธอรับได้ไหมถ้าเธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเลยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลัดใจให้เธอเป็นคนของใจเธอจะรับไหวหรือเปล่าขอบคุณมากครับขอดื่มน้ำด้วยน้องโบอะไรนะแม่ยกมือไหวไหม